ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็บ่าย2ของอีกวันหนึ่งแล้ว เมื่อคืนนี่น่าจะนอนประมาณ10 ชั่วโมงได้แล้วก็ตื่นมาเหนื่อยกว่าก่อนนอนอีก make sense ปะเอาอีกแล้วพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนั่นแหละช่างมันเถอะแต่ว่าวันนี้แพทอยากกิน KFC เราจะไปกิน KFC เพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็ถูกดีกินอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะหายไม่สบายนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ในเมืองมันจะแบบเหมือนมีจุดพลุแบบไฟเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะไปดูกับเพื่อนกันไม่รู้จะได้ถ่ายเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าไปกับเพื่อนอะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองถ่ายมาดูเพราะว่ามันน่าจะแบบสวยดีอะเห็นปีที่แล้วคนเขาอยากไปเยอะแต่ว่าแพทไม่ได้ไปนะเพราะว่าเวลานี้ปีที่แล้วแพทต้องส่งงานนี่วันนี้เป็นวันที่แปลกมากเลยนะเพราะว่าเอดินเบิร์กฟ้าสีฟ้าแบบนี้แล้วก็มีแดดแบบนี้เป็นไปได้ยังไงวันนี้อากาศดีตอนนี้เราได้ KFC มาอยู่ในครอบครองแล้วคือเมื่อกี้รถเสียงดังมากไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านี่ตอนนี้เราได้ KFC มาอยู่ในครอบครองแล้วนะที่นี่มันมีขายแบบมัลติเซอร์ที่มันแบบปั่นๆอะไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่าแต่แพทชอบกินมัลติเซอร์มากเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีมัลติเซอร์แพทต้องกินต้องลองสิคือมันมีขายเค้กมัลติเซอร์ด้วยอะอยู่ที่โลตัสแต่ว่าซื้อมามันไม่อร่อยเลยอะรสชาติแย่มากผิดหวังนิดนึงแต่ตอนนี้ไม่มีมือก็เลยไม่สามารถโชว์ถุง KFC ให้ดูได้แต่ว่าถ้าถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าซื้ออะไรมาคือจริงๆก็ซื้อแค่เบอร์เกอร์นั่นแหละแต่ว่านั่นแหละเบอร์เกอร์มันอร่อยอะคือจริงๆแพทเป็นคนไม่ชอบกินเบอร์เกอร์นะแต่ว่ากินเบอร์เกอร์ของ KFC ได้แล้วก็กินฟิชเบอร์เกอร์ของแม็กได้นะใครถามไม่มีเมื่อกี้ที่ถ่ายมาทั้งหมดนี่มันไม่โฟกัสหรือเปล่าเนี่ยนี่วันนี้อากาศดีมากเลยอันนี้ตึกนี้ชื่อโอลด์คอลเลจนะที่แบบที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันอะนี่แต่ว่ามันปิดอะวันนี้วันอาทิตย์ไว้วันไหนที่มันเปิดเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ดูใหม่ข้างในมันก็สวยดีอะแต่ว่ามันก็มีก่อสร้างอยู่แบบตรงเนี้ยฝั่งขวาของข้างในมันก็มีก่อสร้างอยู่มันก็สวยอยู่ดีเอาจริงคือแพทชอบเมืองเนี้ยที่ไหนมันก็สวยหมดอะเอาจริงเวลาที่พูดว่าอากาศดีก็คือวันที่ฝนมันไม่ตกเนี่ยแหละที่นี่มันหนาวทุกวันนะเพราะฉะนั้นวันไหนที่ฝนไม่ตกแล้วฟ้ามันไม่ครึ้มมันก็จะกลายเป็นวันที่อากาศดีตอนนี้แพทกำลังจะเดินกลับบ้านจะกลับไปกินที่บ้านถึง KFC เมื่อคืนไม่ได้สระผมเมื่อเช้าก็ไม่ได้สระผมดูออกป่ะผมมันไหมตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะนี่นะเป็นไฟนี่มีใครเป็นเหมือนแพทป้าคือแพทเป็นคนชอบกินเป็นไฟแล้วก็จิ้มแบบซอสมะเขือเทศเยอะๆอะเวลาไปแบบซื้ออะไรเงี้ยเราต้องขอซอสมะเขือเทศเยอะๆแล้วสมมติเวลาไปกินแมคโดนัลล์อะไรอย่างงี้ใช่ปะมันจะมีถ้วยเล็กๆให้เอาไปกดซอสมะเขือเทศเองแพทก็ต้องกดเยอะๆเพราะว่าเป็นคนชอบกินซอสมะเขือเทศกับเฟรนช์ฟรายปกติแต่ถ้ากินอาหารปกติก็จะไม่ค่อยจิ้มอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเฟรนช์ฟรายยังไงก็ต้องจิ้มซอสมะเขือเทศไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะมันก็แค่เฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศแต่นี่เบอร์เกอร์แพทกินแบบแพทซื้อเบอร์เกอร์ที่เป็นแบบซิงเกอร์มาพูดถูกป่ะซิงเกอร์นั่นแหละมันอร่อยดีแต่พอไป KFC ทีไรนะก็จะทำให้นึกถึงแบบ KFC ที่ไทยอ่ะที่มันมีข้าวยำไก่แซ่บข้าวไก่แซ่บข้าวนั่นแหละไก่แซ่บอ่ะที่มันไม่ใช่แบบน้ำอ่ะที่มันจะมีแบบข้าวคั่วพูดแล้วแบบ อยากกินอีกอย่างนะอีกอย่างนะคือที่บ้านแพทไม่มีอยู่3 อย่างไม่มี Wi-Fi ไม่มีช่องฟิตแล้วก็ไม่มีโต๊ะกินข้าวนะเวลาแพทกินข้าวแพทก็ต้องมากินในห้องครัวแบบนี้แหละเพราะว่าโต๊ะที่มีมันเป็นเหมือนแบบโต๊ะกาแฟแล้วมันต้องก้มกินอ่ะไม่ชอบ
เมื่อกี้เพื่อนเพิ่งส่งเมสเสจมาเย็นนี้คงจะไปกินพิซซ่ากันตอน6 โมงนี่ตอนนี้ก็บ่าย 2:30แหละบ่าย 2:37แล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นตอน6 โมงวงเล็บนี่คือข้าวมื้อแรกของวันกินข้าวไม่ตรงเวลาอีกแล้วอ่ะไปจังมันเถอะอิ่มแล้วเป็นไปได้ยังไงท้ายๆก็ได้เกลือโน้เป็นไปไม่ได้กินเลยคือวิดีโอของแพททุกวิดีโอนะมันจะต้องมีเรื่องกินอ่ะคือแพทเป็นคนชอบกินก็เลยไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอื่นเรื่องไหนดีเพราะว่าในหัวแพทก็คิดอยู่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นแหละหนึ่งในนั้นที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเกิดก็คือเรื่องกินวันนี้จะกินอะไรดีอันนี้จะกินอะไรดีพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะกินอะไรดีอยากกินขนมอันนี้อยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้อยากกินน้ำนู้นอยากกินน้ำนี้อยากกินข้าวอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินเกี๊ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแพทเด็กๆอะแพทมีรักยิ้มเยอะกว่านี้พอยิ่งโตมารักยิ้มมันหายอะเนี่ยนี่เหลือข้างๆเดียวในข้างนี้เริ่มหายละไขมันบังรักยิ้มเห็นไหมข้างนี้ไขมันบังรักยิ้มโอ้ยอิ่มเลยนะหนังท้องตึงโอ้ยเย็นอิ่มมากนะตอนนี้หนังท้องตึงหนังตาหย่อนตอนนี้กำลังจะออกไปเจอเพื่อนละแต่ว่าระหว่างทางไปจะแวะ H&M ก่อนจะเอาเสื้อผ้าไปคืนเพราะว่าซื้อมาแล้วมันคงไม่ได้ใส่ตอนนี้5:52นัดเพื่อนไว้6:20เพราะฉะนั้นต้องรีบเดินไม่งั้นจะไปสายตามสไตล์หนาวมากเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่โอ้หนาวมากตอนนี้4 องศาไม่ไหวแต่เนี่ยเพิ่งแบบ5:50เองอะมืดปะโอ้เดี๋ยวพอถึงเดือนธันวาอย่างเงี้ย4 โมงเนี่ยมันจะเริ่มมืดแล้วตอนนี้อยู่บน Princess Street แล้วนะ Princess Street เป็นเหมือนแบบถนนที่คนเข้ามาช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยณจุดนี้คนมองเยอะมากตอนนี้6:20เป๊ะเลยนะถึงร้านแหละชื่อร้านอะไรอะมิซี่เหรอนี่เราจะมากินอาหารร้านนี้กันแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายเยอะแค่ไหนนะเพราะว่ามากับเพื่อนโอเคเดินเข้าไปข้างในก่อนนี่โอเคถ้าตัดสินใจได้แล้วนะเดี๋ยวจะสั่งอันนี้เห็นป่ะมันมีข้าวนี่ chicken skewer มันมีข้าวนี่ตอนนี้6:30แล้วผ่านมาสายมาละ10 นาทีเพื่อนอีก2 คนยังไม่มานะแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่สายบนโลกนี้ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวข้าวมาเดี๋ยวถ่ายดูทีตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะเพิ่งขึ้นมาถึงข้างบนตอนนี้อยู่ที่เขาทันฮิวแล้วเขาบอกว่ามันจะมีพลุจุดอยู่ที่นี่แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เดินขึ้นมาเพื่อนแพทผ่านคนแบบบางคนแล้วเขาก็บอกว่าอยู่มาตั้งนานแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้คนอื่นก็เลยแบบกำลังจะกลับบ้านกันแล้วคือแพทไปทำอะไรที่นี่ดูดิคนไปแล้วคนเดินลงเต็มไปหมดเลยนี่อันนี้นะเขาทันฮิวมันน่าจะดูดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าเรามาตอนกลางวันเนาะนี่กลุ่มนี้เพื่อนเราเองตอนนั้นหนาวมากหนาวกว่าตอนหลังจากบ้านอีก
เห็นปะ Oh, let's wish for a job. This is another law of attraction thing too. นี่เลยนะ มีเสียงจุดพลุแต่ไม่เห็นอะไรเลย มันน่าจะอยู่ไกลมาก เห็นเป็นโอ้โหมืดมากเลย ถ้ามืดขนาดนี้ไม่รู้จะถ่ายได้ไหมอะถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย